คือต้นชูเวอร์ซอล่าต้นกระบองเพชรที่ขึ้นอยู่บริเวณใกล้ๆกับอินเดียนโคฟซึ่งเป็นสถานที่ตั้งแคมป์ปีนเขาของผู้ที่มาท่องเที่ยวกันนี่คือทางเข้าไปที่อินเดียนโคฟแคมป์กราวด์บริเวณอินเดียนโคฟแคมป์กราวด์ก็จะมีต้นกระบองเพชรชนิดนี้มากมายแล้วก็ก่อนถึงก็เป็นทางเข้าก็จะมีต้นกระบองเพชรซิลเวอร์โซล่าขึ้นอยู่รอบๆหมู่บ้านใกล้ๆหมู่บ้านเต็มไปหมดหลายจุดด้วยกันแล้วก็เป็นทุ่งอันกว้างใหญ่ไพศาลบริเวณทุ่งของต้นกุหลาบต้นกระบองเพชรชนิดนี้แล้วก็เป็นที่สนใจเป็นอย่างมากของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วก็จะมาถ่ายรูปก่อนจะเข้าไปในพาร์คบ้างก่อนจะเข้าไปในแคมป์บ้างก็มีต้นไม้ชนิดนี้ให้ชมให้ดูมากมายก่อนที่จะมีดอกของต้นไม้อีกชนิดหนึ่งกระบองเพชรอีกชนิดหนึ่งบริเวณรอบๆเดียวกันนี้นี่คือจุดธรรมชาติอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็มาดูต้นกระบองเพชรชนิดนี้ด้วยนี่คือต้นกระบองเพชรซิลเวอร์โซล่าซึ่งเป็นต้นกระบองเพชรที่ขึ้นอยู่ในแถบทะเลทรายสูงบริเวณแถบนี้คือแถบของอินเดียนโคฟ29 พาล์มรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาเราจะเห็นทุ่งของต้นซิลเวอร์โซล่าอยู่บริเวณรอบๆนี้เต็มไปหมดสีเงินตัดกับแสงแดดตัดกับแดดทำให้ต้นออกเป็นสีเงินเราจะเห็นทิวทัศน์ของอินเดียนโคฟซึ่งมีต้นกระบองเพชรชนิดนี้อยู่เต็มไปหมดนี่คือด้านนอกของอินเดียนโคฟเราเห็นภูเขานั่นคือด้านในของอินเดียนโคฟซึ่งเป็นภูเขาหินสวยงามเราเห็นต้นกระบองเพชรซิลเวอร์โซล่าขึ้นอยู่บริเวณรอบอันนอกเต็มกว้างใหญ่ไพศาลของทุ่งทะเลทรายสูงนี่คือบรรยากาศของต้นกระบองเพชรชนิดนี้ที่อยู่บริเวณรอบๆตามหุบเขาตามไหล่เขาแล้วก็ทะเลทรายสูงนี่คือทั่วไปที่เราสามารถมองเห็นได้ในบริเวณทุ่งทะเลทรายอันกว้างใหญ่แล้วก็ต้นซิลเวอร์โซล่าก็จะขึ้นอยู่ทั่วไปทั้งใกล้ๆบริเวณบ้านทั้งในแถบภูเขาแล้วก็เชิงเขาทั่วไปดูแล้วก็งดงามอีกแบบหนึ่ง